Trees epitomize stasis. Trees are rooted in the ground in one place for many human generations. But if we shift our perspective from the trunk to the twigs, trees become very dynamic entities, moving and growing. And I decided to explore this movement by turning trees into artists. I simply tied the end of a paintbrush onto a ต้นไม้สื่อถึงการหยุดนิ่งต้นไม้อย่างรากลงไปในพื้นดินที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลาหลายชั่วอายุคนแต่หากเราลองเปลี่ยนมุมมองจากลำต้นไปยังกิ่งก้านต้นไม้จะกลายเป็นสื่อที่แสดงความมีชีวิตชีวาเคลื่อนไหวและเติบโตอยู่ตลอดฉันได้ตัดสินใจค้นคว้าเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวโดยการเปลี่ยนต้นไม้ให้เป็นศิลปินฉันผูกปลายผู้กันเข้ากับกิ่งไม้ brush onto a twig. I waited for the wind to come up and held up a canvas, and that produced art. The piece of art that you see on your left is painted by a western red cedar, and that on your right by a Douglas fir. And what I learned was that different species have different signatures, like a Picasso versus a Monet. รอจังหวะให้ลมพัดและยกผืนผ้าใบขึ้นและนั่นก่อให้เกิดงานศิลปะชิ้นที่คุณเห็นทางด้านซ้ายมือได้รับการแต่งแต้มโดยสนซีดานแดงตะวันตกและทางด้านขวามือคือผลงานของสนดาร์กและสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้คือต้นไม้ต่างสายพันธุ์มีเส้นที่แตกต่างกันออกไปเปรียบดังกับปิกัสโซและโมเน่ But I was also interested in the movement of trees and how this art might let me capture that and quantify it. So to measure the distance that a single vine maple tree, which produced this painting, moved in a single year, I simply measured and summed each of those lines. I multiplied them by the number of twigs per branch and the number of branches per tree, and then divided that by the number of minutes per year. And so I was able to calculate how far a single tree moved in a single year. แต่ฉันก็สนใจเรื่องการเคลื่อนไหวของต้นไม้และสนใจว่าผลงานศิลปะนี้จะได้ช่วยให้ฉันเข้าถึงและวัดความเคลื่อนไหวนั้นได้อย่างไรฉันเลยวัดระยะทางที่ต้นเถาเมเปิลซึ่งเป็นต้นไม้ที่ผลิตภาพชิ้นนี้ขึ้นมาว่ามันเคลื่อนไหวไปได้ไกลแค่ไหนใน1 ปีแล้ววัดระยะทางและสรุปผลของเส้นเหล่านั้นทั้งหมดและเอาไปคูณกับจำนวนของกิ่งย่อยในแต่ละสาขาและจำนวนสาขาของต้นไม้ในแต่ละต้นจากนั้นจึงนำไปหารกับจำนวนนาทีในแต่ละปีฉันจึงคำนวณได้ว่าต้นไม้1 ต้นเคลื่อนไหวไปได้ไกลแค่ไหนในแต่ละปี You might have a guess. The answer is actually 186,540 miles, or 7 times around the globe. And so, simply by shifting our perspective from a single trunk to the many dynamic twigs, we're able to see that trees are not simply static entities, but rather extremely dynamic. คุณอาจลองเดาดูก็ได้คำตอบที่ถูกต้องตัวเลขที่แท้จริงคือ 186,540 ไมล์หรือคิดเป็นระยะทางรอบโลก7 รอบด้วยวิธีง่ายๆแค่เราเปลี่ยนมุมมองจากลำต้นมายังกิ่งก้านสาขาที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเราก็เห็นต้นไม้ว่าไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่งอีกต่อไปแต่เป็นสิ่งที่มีชีวิตชีวามาก And I began to think about ways that we might consider this lesson of trees to consider other entities that are also static and stuck but which cry for change and dynamicism. And one of those entities is our prisons. Prisons, of course, are where people who break our laws are stuck, confined behind bars. And our prison system itself is stuck. The United States has over 2.3 million incarcerated men and women. That number is rising. Of the 100 incarcerated people that are released, 60 will return to prison. Funds for education, for training, and for rehabilitation are declining. So this despairing cycle of incarceration continues. และฉันก็เริ่มคิดถึงวิธีทางที่เราจะพิจารณานำบทเรียนที่ได้จากต้นไม้นี้นำไปใช้กับสิ่งอื่นซึ่งเฉื่อยชาและหยุดนิ่งแต่เรียกร้องหาการเปลี่ยนแปลงและความมีชีวิตชีวาหนึ่งในสิ่งเหล่านั้นคือเรือนจำแน่นอนว่าเป็นสถานที่ทุกคนทำผิดกฎหมายติดอยู่กักขังอยู่ในลูกกรงและระบบเรือนจำเองที่สตั๊กสหรัฐอเมริกามีคนกว่า 2.3 ล้านคนทั้งชายและหญิงที่ถูกจำจองตัวเลขนี้ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในจำนวนผู้ได้รับการปลดปล่อยตัว100 คนจะมี60 คนที่ยังกลับมาเรือนจำงบประมาณเพื่อการศึกษาเพื่อการฝึกอบรมและการบำบัดก็ลดลงวงจรแห่งความสิ้นหวังของการถูกจองจำก็เลยดำเนินต่อไปI decided to ask whether the lesson I had learned from trees as artists could be applied to a static institution such as our prisons. And I think the answer is yes. ฉันตัดสินใจที่จะถามคำถามที่ว่าบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากต้นไม้ศิลปินเหล่านี้จะนำมาปรับใช้สถาบันที่หยุดนิ่งได้หรือไม่เช่นเรือนจำและฉันคิดว่าคำตอบคือได้ In the year 2007, I started a partnership with the Washington State Department of Prisons. Working with 4 prisons, we began bringing science
and scientists, sustainability and conservation projects to 4 state prisons. We give science lectures, and the men here are choosing to come to our science lectures instead of watching television or weightlifting. That, I think, is movement. ในปี 2007 ฉันเริ่มโครงการความร่วมมือกับกรมราชทัณฑ์แห่งมลรัฐวอชิงตันทำงานร่วมกับเรือนจำ 4 แห่งเราเริ่มนำวิทยาศาสตร์รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์โครงการเกี่ยวกับความยั่งยืนและการอนุรักษ์มาใช้ยังเรือนจำของรัฐทั้ง 4 แห่งเราบรรยายบทเรียนด้านวิทยาศาสตร์และคนก็เลือกที่จะมาฟังบรรยายด้านวิทยาศาสตร์แทนที่จะใช้เวลาดูโทรทัศน์หรือยกน้ำหนักสิ่งนั้นฉันคิดว่ามันคือการเคลื่อนไหวWe partnered with the Nature Conservancy for inmates at Stafford Creek Correctional Center to grow endangered prairie plants for restoration of relic prairie areas in Washington State. That, I think, is movement. We worked with the Washington State Department of Fish and Wildlife to grow endangered frogs, the Oregon spotted frog, for later release into protected wetlands. That, I think, is movement. เราร่วมมือกับองค์กรอนุรักษ์ธรรมชาติเพื่อให้ผู้ต้องขังในทันตสถานสแตนฟอร์ดคลีกได้ปลูกพืชเขตทุ่งหญ้าแพรีที่ใกล้จะสูญพันธุ์เพื่อนำไปฟื้นฟูเขตทุ่งหญ้าแพรีในรัฐวอชิงตันที่ยังคงเหลืออยู่สิ่งนั้นฉันคิดว่ามันคือการเคลื่อนไหวร่วมมือกับกรมคุ้มครองสัตว์น้ำและสัตว์ป่าแห่งรัฐวอชิงตันเพื่อเลี้ยงกบที่ใกล้จะสูญพันธุ์เพื่อนำไปปล่อยในบึงที่สงวนไว้สิ่งนั้นฉันคิดว่ามันคือการเคลื่อนไหว And just recently we've begun to work with those men who are segregated in what we call supermax facilities. They've incurred violent infractions by becoming violent with guards and with other prisoners. They're kept in bare cells like this for 23 hours a day. When they have meetings with their review boards or mental health professionals, they're placed in immobile booths like this. For 1 hour a day, they're brought to these bleak and bland exercise yards. And although we can't bring trees and prairie plants and frogs into these environments, we are bringing images of nature into these exercise yards, putting them on the walls so at least they get contact with visual images of nature. This is Mr. Lopez, who has been in solitary confinement for 18 months, and he's providing input on the types of images that he believes would make him and his fellow inmates more serene, more calm, less apt to violence. เมื่อไม่นานมานี้เราเพิ่งได้ร่วมมือกับคนที่ถูกจองจำอยู่ในโซนที่เรียกว่าซูเปอร์แม็กมีการป้องกันหนาแน่นพวกเขาถูกนำมาจองจำในพื้นที่นี้เพราะการใช้กำลังกับผู้คุมและกับนักโทษคนอื่นๆพวกเขาต้องอยู่ในห้องขังเดี่ยวสภาพแบบนี้วันละ23ชั่วโมงเมื่อพวกเขามีนัดกับคณะกรรมการกรมราชทัณฑ์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตพวกเขาจะถูกขังอยู่ในห้องที่ขยับเขยื้อนไม่ได้แบบนี้และเวลา1ชั่วโมงต่อวันพวกเขาก็จะใช้มันไปกับลานออกกำลังกายที่ตั้งเตียงโล่งแม้ว่าจะนำต้นไม้และพันธุ์เข้าไปรวมถึงกบในสภาพแวดล้อมเหล่านั้นเขาก็ได้นำภาพธรรมชาติเขาเข้ามาในลานออกกำลังกายเหล่านี้โดยแปะตามผนังเพื่อที่ว่าอย่างน้อยพวกเขาก็จะได้เห็นกับภาพธรรมชาติผ่านทางสายตานี่คือคุณโลเปสชายที่ถูกขังเดี่ยวมาเป็นเวลา18เดือนเขาช่วยให้ข้อมูลว่ารูปภาพประเภทไหนที่เขาเห็นจะช่วยทั้งตัวเองและเพื่อนรู้สึกนิ่งมากขึ้นสงบเยือกเย็นขึ้นทำให้ความรุนแรงลดลงAnd so what we see, I think, is that small collective movements of change can perhaps move an entity such as our own prison system in a direction of hope. We know that trees are static entities when we look at their trunks. But if trees can create art, if they can encircle the globe 7 times in 1 year, if prisoners can grow plants and raise frogs, then perhaps there are other static entities that we hold inside ourselves, like grief, like addictions, like racism, that can also change. Thank you very much. และจากสิ่งที่เราเห็นฉันคิดว่าการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่มารวมกันเข้านี้บางทีอาจช่วยการเคลื่อนไหวบางสิ่งเช่นระบบเรือนจำของเราในทิศทางแห่งความหวังเรารู้ว่าต้นไม้เป็นสิ่งที่หยุดนิ่งเมื่อเรามองที่ลำต้นของมันถ้าต้นไม้ยังสร้างสรรค์งานศิลปะได้ถ้าพวกเรายังเดินทางรอบโลกได้7 รอบภายใน1 ปีถ้านักโทษปลูกต้นไม้และเลี้ยงกบได้ถ้าอย่างนั้นบางทีสิ่งอื่นที่เรามองเห็นว่าหยุดนิ่งที่เราเก็บไว้ภายในตัวของพวกเราเช่นความโศกเศร้าการเสพติดการเหยียดสีผิวสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงได้เช่นกันขอบคุณมากค่ะ